อุ้ยทำไมเราเยอะขนาด โอ้ นั้น ยโอ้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 ย หนองเพียบเลยอยู่เฉยๆลูกอยู่เฉยๆแม่ทำแผลอยู่เดี๋ยวทายาใส่ยานะลูกนะ ตัดหนองขนาดนี้เลยโอ้ย ดื้ออะดื้ออะหนีออกจากบ้านนะ ว่ามันปวดเพราะว่ามันเป็นฝีวะ ไม่ใช่มันโดนกัดมาเนี่ยร้อยแผลรักษาเบื้องต้นก่อน เอาหนูไม่ได้